Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ Eat That Frog หรือถ้าแปลไทยก็กินกบตัวนั้นซะของคุณไบรอันเทรซี่คือหนังสือเล่มนี้เขาเจาะลึกเรื่องการบริหารเวลาแล้วก็การเพิ่ม productivity หรือประสิทธิภาพในการทำงานของเรานั่นแหละครับหัวใจหลักๆที่ผู้เขียนเขาเน้นย้ำมากๆเลยนะครับก็คือความสามารถในการแบบจดจ่อกับงานที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วก็ทำมันให้ดีทำให้เสร็จไปเลยซึ่งเขาบอกว่านี่แหละคือกุญแจสำคัญเลยนะที่จะนำไปสู่ความสำเร็จความสุขในชีวิตอะไรพวกนี้แต่ก็น่าคิดนะครับว่าทำไมหลายๆคนหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยถึงทำไม่ค่อยได้อืมใช่เลยค่ะประเด็นนี้สำคัญมากคือผู้เขียนเขาชี้เลยนะคะว่าปัญหาใหญ่ๆในหลายองค์กรหรือแม้แต่ในชีวิตส่วนตัวคนเราเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า failure to execute คือความล้มเหลวในการลงมือทำให้มันเสร็จจริงๆค่ะไม่ใช่ว่าเราไม่มีไอเดียดีๆนะคะแต่บ่อยครั้งคือเราขาดนิสัยในการเริ่มต้นแล้วก็ผลักดันงานสำคัญเนี่ยให้มันเสร็จไปจริงๆเพราะฉะนั้นแก่นของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือการสร้างนิสัยลงมือทำนี่แหละค่ะ action is key ว่างั้นเถอะส่วนในเจ้ากบที่เขาพูดถึงเนี่ยนะคะมันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของงานชิ้นที่มันใหญ่ๆสำคัญที่สุดของเรานั่นแหละที่เรามักจะแบบไม่อยากทำเลี่ยงมันไปก่อนอะไรแบบนั้นค่ะอ๋อเข้าใจแล้วครับกบก็คืองานใหญ่งานสำคัญที่เราไม่อยากทำนี่เองงั้นเรามาลองแกะดูหลักการสำคัญในเล่มนี้กันหน่อยครับว่ามีอะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้บ้างอย่างแรกเลยที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเรื่องการวางแผนครับเขาเน้นเรื่องวางแผนทุกวันล่วงหน้ามากๆเลยใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานแต่สำคัญมากจริงๆมีกฎข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะคือกฎ10-90เขาบอกว่าการใช้เวลาแค่ประมาณ 10% ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเพื่อวางแผนแล้วก็จัดลำดับงานให้มันชัดเจนก่อนลงมือทำมันจะช่วยประหยัดเวลาในการลงมือทำจริงๆได้ถึง 90% เลยทีเดียวค่ะโห90%เลยเหรอครับใช่ค่ะเพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมชัดขึ้นรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลังลดความสับสนแล้วก็ลดการทำงานซ้ำซ้อนไปได้เยอะเลยค่ะแล้วก็มีเทคนิคที่เขาแนะนำคือการคิดบนกระดาษหรือ think on paper นะคะฟังดูง่ายๆนะคะแต่จริงๆมันทรงพลังมากคือการเขียนแผนออกมามันช่วยเปลี่ยนความคิดที่มันอาจจะยังฟุ้งๆอยู่ให้มันกลายเป็นแผนที่จับต้องได้มากขึ้นเหมือนบังคับให้เราคิดเป็นระบบมากขึ้นด้วยค่ะฟังดูมีเหตุผลมากๆครับการเขียนออกมาช่วยได้จริงแล้วอีกกฎหนึ่งล่ะครับกฎ8020อันนี้ก็น่าสนใจไม่พ้ากันที่เขาบอกว่าให้เราต้านทานความอยากที่จะเคลียร์งานเล็กๆน้อยๆออกไปก่อนซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะตรงกันข้ามกับที่หลายคนทำเลยนะแบบว่าชอบเก็บงานง่ายๆก่อนให้มันหมดไปใช่ค่ะประเด็นนี้น่าสนใจมากจริงๆกฎ80-20หรือที่บางทีเรียกว่าหลักการพาเรโตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วผลลัพธ์ประมาณ 80%เนี่ยมันมักจะมาจากกิจกรรมหรือการทำงานแค่ 20%เท่านั้นเองค่ะอืมดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือมุ่งความสนใจมุ่งพลังงานของเราไปที่งาน 20% ที่มันสำคัญจริงๆค่ะไอ้ 20% ที่มันสร้างผลกระทบได้สูงสุดหรือก็คือกบตัวใหญ่ของเรานั่นแหละค่ะการที่เรามัวแต่เสียเวลาไปกับงานยิบย่อยที่อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ก่อนเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ายุ่งนะเหมือนทำงานตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะไม่คุ้มค่าเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะเข้าใจเลยครับเหมือนยุ่งแต่ได้งานสำคัญใช่ค่ะทีนี้เพื่อช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญตรงนี้ได้ดีขึ้นผู้เขียนเขาก็แนะนำวิธี ABCD ค่ะอันนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราประเมินงานตามผลกระทบจริงๆไม่ใช่ตามความเร่งด่วนหรือความง่าย A B C D มันเป็นยังไงล่ะครับพอจะอธิบายคร่าวๆได้ไหมครับได้ค่ะ A ก็คืองานที่สำคัญมากๆค่ะต้องทำเท่านั้นห้ามเลี่ยงเด็ดขาดอันนี้แหละคือกฎของเรา B คืองานที่ควรทำค่ะสำคัญรองลงมามีผลกระทบบ้างแต่ถ้าไม่ได้ทำวันนี้ก็อาจจะยังไม่เสียหายร้ายแรง
C คืองานที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเท่าไหร่ D คือ delegate ค่ะ คืองานที่เราสามารถมอบหมายให้คนอื่นทำแทนได้ และสุดท้าย E คือ eliminate หรือกำจัดทิ้งไปเลยค่ะ เป็นงานที่ไม่จำเป็นต้องทำเลย การจัดแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะว่าเราควรจะเอาเวลาไปลงกับอะไรก่อนจริงๆ โหวิธี A B C D นี่ชัดเจนมากครับ น่าจะเอาไปใช้ได้ง่ายเลย ทีนี้มันมีอีกแนวคิดหนึ่งในหนังสือที่ผมอ่านเจอแล้วแบบ นิดหน่อยครับ คือเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งอย่างสร้างสรรค์ หรือ creative procrastination เนี่ยครับ ฟังดูมันขัดกันอยู่นะครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ควรผัดวันประกันพรุ่งหรือล่ะครับ ใช่ค่ะ ฟังชื่อตอนแรกอาจจะดูแปลกๆนิดนึง แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะคะ มันไม่ใช่การผัดวันประกันพรุ่งงานสำคัญหรืองาน A ของเรานะคะไม่ใช่เลย แต่มันคือการที่เราตัดสินใจอย่างมีสติอย่างเด็ดเดี่ยวเลยว่าเราจะไม่ทำอะไรบางอย่างค่ะ คือต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงเนี่ยเรามีเวลาจำกัดมากๆใช่ไหมคะ แต่งานเนี่ยมันมักจะเยอะเกินเวลาที่เรามีเสมอ จริงครับ งานมันเข้ามาเรื่อยๆเลย นั่นแหละค่ะ การผัดวันประกันพรุ่งอย่างสร้างสรรค์ก็คือการที่เราเลือกที่จะเลื่อนหรือปฏิเสธงานที่มีคุณค่าต่ำๆออกไปก่อน พวกงานกลุ่ม C D E ในระบบ A B C D E ที่เราคุยกันไปตะกี้เนี่ยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เก็บเวลา เก็บพลังงานไว้สำหรับงาน A ที่มันสำคัญที่สุดจริงๆค่ะคล้ายๆกับที่เคยมีคนพูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์อะค่ะว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเขาอย่างหนึ่งคือเขาเก่งมากในการปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็นเกือบทุกอย่าง เพื่อที่จะได้โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆสำหรับเขาค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่การผัดงานสำคัญ แต่คือการเลือกผัดงานที่ไม่สำคัญ เพื่อปกป้องเวลาให้กับงานสำคัญนี่เอง เป็นเหมือนการจัดลำดับความสำคัญเชิงกลยุทธ์มากๆเลยนะครับแบบนี้ ใช่เลยค่ะ เป็นการเลือกอย่างมีสติ โอเคครับพอเราเลือกกบหรืองาน A ของเราได้แล้ว จัดลำดับความสำคัญเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือทำซึ่งอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ผู้เขียนเขาเน้นเรื่องการลงมือทำทีละอย่างจนเสร็จ หรือ single handle every task มากๆเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานให้มันสำเร็จลุล่วงไปเลยค่ะ คือการจดจ่อทำงานสำคัญทีละอย่าง โดยที่ไม่วอกแวก ไม่ทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า multitasking นะคะ ครับไอ้ multitasking นี่เหมือนจะดีแต่จริงๆไม่ดีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วการทำ multitasking เนี่ย มันทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะคะ เพราะสมองเราต้องสลับไปสลับมาตลอดเวลา ผู้เขียนเขาบอกว่า การที่เราโฟกัสกับงานสำคัญทีละอย่างจริงๆ เนี่ย จะช่วยลดเวลาที่ต้องใช้ทำงานนั้นๆ ลงได้ถึง 50% หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ โอ้โหลดได้เยอะขนาดนั้นเลย ค่ะ เพราะเราไม่ต้องเสียเวลาตอนสลับงานไปมาไงคะ แล้วการที่เราเริ่มต้นทำงานชิ้นสำคัญ แล้วก็ทำต่อเนื่องไปจนมันเสร็จ100%เนี่ย มันเป็นการฝึกวินัยแล้วก็ความมุ่งมั่นที่แท้จริงเลยค่ะ เป็นบททดสอบที่ดีมากๆ และอีกอย่างคือเมื่อเราจดจ่อกับงานเดียวอย่างเต็มที่มากๆ เนี่ย มันจะนำเราไปสู่สภาวะที่เรียกว่า flow ได้ด้วยค่ะ flow state ที่แบบว่าทำงานลื่นไหลมากๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราทำงานได้แบบลื่นไหลสุดๆ มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็รู้สึกดีกับงานที่ทำด้วยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ เลยนะคะ น่าสนใจมากครับ ฟังดูแล้วหลักการต่างๆ นี่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การเลือก การวางแผน การจัดลำดับไปจนถึงการลงมือทำสรุปแล้วสิ่งสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกแนวคิดใน Eat That Frog วันนี้ก็คือ พลังของการมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน จากนั้นก็ต้องมีการวางแผนที่ดี การจัดลำดับความสำคัญอย่างฉลาดด้วยวิธีอย่าง A B C D และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องมีวินัยในการลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุด หรือกินกบตัวนั้นให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกในแต่ละวันใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะถ้ามองในภาพรวมกว้างๆนะคะ การที่เราสามารถเอาชนะความลังเลในใจตัวเองได้ แล้วก็สามารถจัดการกับงานชิ้นใหญ่ๆ หรือกบของเราให้สำเร็จลุล่วงไปได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างเดียวนะคะ แต่มันยังช่วยสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ความมั่นใจ แล้วก็ช่วยลดความเครียดความกังวลลงไปได้มหาศาลเลยค่ะ นอกจากนี้ในหนังสือผู้เขียนเขาก็ยังเน้นเรื่องการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง continuous learning ด้วยนะคะ ว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆสำหรับความสำเร็จในระยะยาว จริงครับ การเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็สำคัญมาก
ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นเพียงแนวคิดหลักๆส่วนหนึ่งจากในหนังสือ Eat That Frog เท่านั้นนะครับถ้าท่านผู้ฟังสนใจอยากจะเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่านี้หรืออยากได้เทคนิควิธีการไปปรับใช้แบบละเอียดเนี่ยผมคิดว่าการหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านฉบับเต็มน่าจะให้ประโยชน์แล้วก็ให้รายละเอียดได้ครบถ้วนมากกว่านี้เยอะเลยครับสนับสนุนผู้เขียนด้วยนะครับ ใช่ค่ะ อ่านเองจะได้รายละเอียดและมุมมองที่ครบถ้วนกว่านี้มากค่ะ ครับผมและก่อนจะจากกันวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับ ว่าตอนนี้กบตัวใหญ่ที่สุดในชีวิตหรืองานของเรา มันคืออะไรกันแน่ การที่เราลองระบุให้ชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจลงมือจัดการกับมัน บางทีอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเราก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ